นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมทำไมพูดถึงป่าช้าต้องเป็นป่าช้าวัดดอนเป็นป่าช้าอื่นไม่ได้เหรอสวัสดีค่ะวีจากชาแนลพอยต์วิวค่ะมาในบรรยากาศแบบนี้แปลว่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องหลอนๆกันอีกแล้วนะคะแน่นอนว่าเวลาที่เราพูดถึงคำว่าป่าช้าแล้วเรานึกถึงป่าช้าหลอนๆเนี่ยนะคะแทบจะร้อยทั้งร้อยคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเติมต่อหลังว่าต้องเป็นป่าช้าวัดดอนค่ะว่าแต่อยากรู้ไหมว่าทำไมทุกคนถึงนึกถึงป่าช้าวัดดอนกันทำไมไม่นึกถึงป่าช้าอื่นป่าช้าวัดดอนมันหลอนกว่าชาวบ้านยังไงวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกได้สาระแล้วก็หลอนไปพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับป่าช้าวัดดอนในวันนี้นะคะมีสิ่งหนึ่งที่วิวคิดว่าเราควรทำค่ะก็คือเปิดไฟแล้วก็หันมาพูดแบบปกติค่ะทุกคนเพราะว่าวิวใจจะขาดแล้วนะทุกคนติดตามกันมาหลายคลิปน่าจะรู้นะคะว่าการพูดช้าสำหรับวิวนี่มันคือแบบอะไรที่มันอึดอัดมากนะดังนั้นขออนุญาตเล่าด้วยสปีดปกตินะคะเพราะถึงเราจะเล่าเรื่องหลอนๆกันแต่เราไม่ได้เล่าเพื่อความหลอนไงเราเล่าเพื่อความสนุกแล้วก็ได้สาระของเรานะคะพูดถึงป่าช้าวัดดอนเนี่ยอย่างแรกที่หลายคนน่าจะสงสัยถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ไม่ได้แม่นแผนที่พอสมควรหรือว่าเป็นคนหลงทิศแบบวิวนะคือแล้ววัดดอนอยู่ที่ไหนเคยได้ยินแต่ชื่อว่าป่าช้าวัดดอนป่าช้าวัดดอนวัดดอนนี่นะคะตั้งอยู่ในแขวงยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะขึ้นชื่อว่าเขตสาทรก็รู้เลยนะว่าโอ้โหจริงๆแล้วป่าช้าเนี้ยมันไม่น่าจะหลอนเลยนะทุกคนเพราะว่ามันตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจกลางกรุงเทพเลยส่วนตัววัดดอนเองเนี่ยนะคะเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1สมัยก่อนเราเคยได้ยินใช่ไหมเมืองทวายมฤตตะนาวศรีที่เป็นจุดที่แบบไทยกับพม่าชอบแย่งกันบ่อยๆอ่ะทีเนี้ยมันมีช่วงหนึ่งในสมัยรัชกาลที่1ค่ะที่เจ้าเมืองทวายเนี่ยชวนเจ้าเมืองมฤตกับเจ้าเมืองตะนาวศรีหนีมาพึ่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะดังนั้นพอมาปุ๊บก็ถือว่าเป็นความดีความชอบที่แบบมาเข้ากับฝั่งนี้ดังนั้นรัชกาลที่1นะคะก็เลยตั้งให้เจ้าเมืองทวายคนนี้เป็นเหมือนแบบหัวหน้าคนดูแลชาวทวายอยู่ในกรุงเทพมหานครเลยแล้วพอได้เป็นหัวหน้าได้ลงหลักปักฐานเนี่ยมันก็ตามสไตล์ของคนสมัยนั้นนั่นแหละก็ต้องมีการสร้างวัดใช่ไหมคือผู้ดีสมัยก่อนนะเขาไม่ใช่วัดร่วมกับชาวบ้านกันนะคะอย่างผู้ดีสมัยอยุธยาหรือผู้ดีสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยที่มันมีวัดเยอะเพราะว่าเวลาเป็นผู้ดีจัดๆอ่ะเขาต้องสร้างวัดกันเพื่อที่ว่าลูกหลานเขาตระกูลเขาเนี่ยจะได้วิ่งเล่นในลานวัดบ้านตัวเองการให้ลูกหลานตัวเองไปวิ่งเล่นลานวัดบ้านคนอื่นที่เขาแบบสร้างขึ้นมาเนี่ยมันดูแบบไม่ไฮโซนะดังนั้นนะคะคนนี้ก็มีการสร้างวัดขึ้นมาเหมือนกันทีนี้บริเวณที่เขาเลือกไปสร้างวัดเนี่ยนะคะดันเป็นที่ราบลุ่มกว้างเลยค่ะแล้วมันก็มีเหมือนที่สูงขึ้นมาอยู่จุดหนึ่งปุ๊บเป็นเขาเรียกว่าดอนขึ้นมาดอนคือเหมือนแบบที่มันสูงกว่าชาวบ้านเขาก็ไปสร้างวัดอยู่บนดอนนี้ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าวัดดอนทวายหรือเรียกสั้นๆว่าวัดดอนนั่นแหละถึงข้ามมาในสมัยรัชกาลที่4พระองค์จะพระราชทานชื่อใหม่เป็นแบบชื่อหรูๆนะคะแต่คนก็ยังติดกับชื่อวัดดอนอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะทีนี้แน่นอนนะคะว่าวัดดอนด้วยความที่เป็นวัดนะก็ต้องมาพร้อมกับพิธีศพใช่ไหมเพราะว่าวัดดอนถือว่าเป็นวัดที่อยู่นอกเขตกำแพงพระนครนะคะสมัยก่อนเนี่ยในเขตกำแพงพระนครเขาจะไม่เผาศพกันนะในวัดที่แบบวัดหลวงจ๋าๆอย่างวัดโพอย่างเงี้ยจะไม่มีเมนเผาศพไม่มีการจัดงานศพไม่มีอะไรทีนี้พอข้ามออกมานอกกำแพงพระนครวัดดอนที่สมัยนั้นอยู่กลางทุ่งมากๆแน่นอนว่าก็ต้องเป็นหนึ่งในวัดที่สามารถจัดงานศพได้ก็เลยจำเป็นจะต้องมีป่าช้าค่ะเพราะว่าป่าช้าในความหมายของคนไทยเนี่ยก็คือสถานที่เผาศพหรือว่าจัดเก็บศพเพราะว่าความเชื่อสมัยก่อนเนี่ยนะคะก็มีทั้งพวกที่เผาศพแล้วก็มีพวกทั้งฝังศพด้วยอยู่ที่ว่าใครเชื่อแบบไหนยังไงเช่นในบางกลุ่มพวกแบบชาวไทยชาวทวายชาวพม่าอะไรแถบเทือกๆเนี้ยบางคนเขาก็จะไม่เผาศพผีตายโหงบางคนเขาก็จะไม่เผาศพเด็กอะไรอย่างนี้ดังนั้นบริเวณป่าช้าก็คือที่จัดการศพนั่นแหละจะมีทั้งฝังทั้งเก็บทั้งเผาอะไรก็ว่ากันไปแต่ด้วยความเป็นวัดพุทธเขาไม่ได้เน้นเรื่องการฝังอะไรขนาดนั้นหรอกดังนั้นป่าช้าวัดดอนจริงๆมันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะทุกคนตัวป่าช้าวัดดอนเนี่ยก็น่าจะไม่ได้หลอนอะไรมากมายนะคะแต่สิ่งที่หลอนที่ทำให้คนเล่าลือกันมันคือสิ่งที่อยู่ข้างๆป่าช้าวัดดอนแล้วคนก็ไปอุบอิบโมเมกันว่านี่แหละคือป่าช้าวัดดอนต่างหากเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะถ้าตอนนี้เราไปดูแผนที่นะคะเราจะเห็นว่าใกล้ๆกับวัดดอนเนี่ยมีพื้นที่ขนาดใหญ่อยู่พื้นที่หนึ่งทุกวันนี้ชื่อสวยงามมากก็คือสวนสุขภาพแต้จิ๋วฟังดูก็เป็นสวนสุขภาพออกกำลังกายสวนสาธารณะสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่รู้นี่เป็นชื่อที่เขาเพิ่งเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยนะคะเขาชื่อว่าสุสานแต้จิ๋วเพราะนี่คือสุสานขนาดใหญ่มากๆที่เขาเอาไว้ตั้งฮวงซุยของพวกชาวจีนแต้จิ๋วมันคือสมาคมแต้จิ๋วทุกคนและยังไม่พอในสุสานแต้จิ๋วเนี่ยไม่ได้ฝังแค่คนแต้จิ๋วธรรมดาแต่เขารวมไปถึงฝังพวกแบบศพไร้ญาติอะไรต่างๆด้วยนะคะเรื่องนี้ต้องย้อนไปตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่5เลยตอนนั้นมีชาวจีนคนหนึ่งชื่อว่าไหลคือไต้นะคะเดินทางมาที่สยามตามคำชวนของเพื่อนตอนที่มาแรกๆนี่ก็มาทำธุรกิจยาสูบก่อนมาคุมโรงยาสูบมาอะไรแต่แป๊บหนึ่งกฎหมายใหม่ก็ออกบอกว่ายาสูบเนี่ยต้องควบคุมโดยรัฐเขาก็เลยเปลี่ยนไปอยู่โรงสุราบางยี่ขันแทนทีนี้ในฐานะที่เขาเป็นผู้จัดการนะคะคนก็จะเรียกเป็นภาษาแต้จิ๋วว่าหลงจู้ปักท
านบรรดาศักดิ์เป็นหลวงสิทธิสุโรปกรณ์นะคะแน่นอนว่าพอได้เป็นหลวงปุ๊บก็ต้องได้รับการจัดสรรที่ดินอะไรต่างๆใช่ไหมก็ได้รับการจัดสรรที่ดินแถวสาทรมันนี่แหละใหญ่เลย100 กว่าไร่นะคะซึ่งก็คือที่ดินแถวบริเวณวัดดอนนี่แหละประเด็นคือถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเนี่ยได้ที่ดิน100 กว่าไร่ตรงสาทรโอ้โหเราต้องงอกตึกงอกอะไรสักอย่างเอาไปทำแบบว่าธุรกิจแน่ๆนะคะเพราะนี่คือ prime area เลยแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5มันไม่ใช่ค่ะบริเวณวัดดอนตอนนั้นเนี่ยมันเป็นทุ่งกว้างๆทุ่งโล่งๆไงเหมือนกับที่วิวเล่าไปคือโอเคแหละอาจจะมีชุมชนอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆประปรายแต่ส่วนใหญ่มันเป็นทุ่งโล่งๆซึ่งมันไม่ค่อยมีอะไรจนเขาไม่รู้ว่าจะเอาจุดเด่นอะไรมาเรียกที่บริเวณแถวนี้ดีเขาก็เลยเห็นว่าวัดดอนเด่นสุดเขาก็เรียกตรงนี้ว่าทุ่งวัดดอนแล้วกันทีนี้พอได้จัดสรรที่ดินบริเวณทุ่งวัดดอนมาปุ๊บมองไปมองมามีแต่ที่นากระสุสานอยู่ประปรายขนาดเลยไปนิดนึงมีโรงเรียนอัสสัมชัญตั้งแล้วใช่ไหมตรงนั้นน่ะยังเป็นแบบทุ่งนาที่เลี้ยงควายอะไรเลยทุกคนโรบินสันบางรักนี่คือตรงนั้นเขาเลี้ยงควายกันอะหลงจูบักก็คือได้ที่ดินมาไม่รู้จะทำยังไงมันโล่งมากเลยบังเอิญว่าช่วงนั้นสมัยรัชกาลที่ 5นะคะสยามเนี่ยเจอกับโรคระบาดใหญ่ไปทั้งหมด4 รอบด้วยกันไม่นับรวมแบบโรคระบาดย่อยๆอีกนะก็คือเจอไปทั้งกาฬโรคอหิวาตกโรคแล้วก็เจอไข้ทรพิษไปด้วยมีทั้งที่แบบระบาดแค่ในสยามกับมีทั้งที่เขาระบาดกันในประเทศอื่นๆแล้วมันก็ลามมาที่สยามด้วยนี่ยังไม่นับพวกแบบสงครามอะไรที่เกิดเป็นระยะอีกก็คือตอนนั้นสยามมีคนตายเยอะมากนะคะและในบรรดาคนตายทั้งหลายเนี่ยก็ต้องมีคนจีนตายด้วยซึ่งธรรมเนียมการทำศพของคนจีนเนี่ยคือเขาต้องทำฮวงซุยกันใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆแบบจริงๆเลยนะถ้าธรรมเนียมจีนแบบจีนจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ฝังศพห่างบ้านเกิดกันค่ะคือจะเป็นจะตายร้ายดียังไงเนี่ยเขาก็ต้องส่งศพเนี่ยกลับไปที่บ้านเกิดนะคะไปฝังนี่คือสาเหตุที่ทำให้เวลาเราดูหนังจีนเราจะเห็นว่ามันต้องมีคนแบบว่าหาเงินทำศพพ่อแม่แบกโลงศพกันข้ามเมืองข้ามอะไรเพราะว่าชาวจีนเนี่ยเขาเชื่อเรื่องการกลับไปตายที่บ้านเกิดต้องเอาศพไปฝังตรงนั้นแต่ประเด็นก็คือชาวจีนที่มาในไทยตอนนั้นเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ร่ำรวยเท่าไหร่หรอกค่ะมาเป็นแรงงานถึงขนาดที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีสถิติว่ามีคนจีนเข้ามาอยู่ในสยามเนี่ยหลักแบบเป็นแสนคนนะทุกคนแต่มีสถิติว่าชาวจีนเนี่ยนะคะส่งศพกลับไปที่เมืองจีนเนี่ยแค่ประมาณ200 ศพเท่านั้นเองก็คือมันแพงง่ายกว่าจะแบบขึ้นเรือสำเภากว่าจะอะไรแล้วคนมีเงินไม่พอก็ไม่รู้จะทำยังไงจะมาฝังศพในไทยสุสานจีนในไทยก็ไม่ค่อยมีใครจะทำศพเป็นอะไรยังไงจะเผาศพแล้วส่งกลับไปเมืองจีนมันก็ไม่ได้มันขัดความเป็นจีนคือจีนเขาเชื่อเรื่องการตายที่แบบต้องตายแล้วร่างสมบูรณ์อะถ้าร่างไม่สมบูรณ์เดี๋ยวชาติหน้าเกิดมาร่างกายจะไม่สมบูรณ์นะนี่คือสาเหตุที่ทำให้เวลาเราดูหนังจีนเขาจะซีเรียสมากกับการที่ถ้าใครโดนตัดหัวไปต้องไปเอาหัวคืนมาหรือใครเป็นขันทีโดนตัดข้างล่างไปก็ต้องไปเอาข้างล่างคืนมาแบบฝังให้ครบร่างอะดังนั้นหลงจู้บักนะคะก็เลยคิดว่าโอ้ไหนๆก็มีที่เยอะแล้วทำไมเราไม่ทำเป็นสุสานให้คนจีนพ้นทะเลเนี่ยได้มีที่ฝังศพในแผ่นดินไทยไปเลยและแล้วในที่สุดนะคะสุสานฝังศพของชาวจีนก็เลยถือกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราชที่ 2442 ที่บริเวณแถบทุ่งวัดดอนนั่นแหละซึ่งก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะบอกว่าพวกชาวจีนที่เป็นนายห้างพวกชาวจีนที่แบบว่ามาแล้วค่อนข้างร่ำรวยทั้งหลายเนี่ยก็ช่วยกันบริจาคเงินช่วยค่าใช้จ่ายช่วยอะไรไปเพื่อสร้างตรงนี้ให้ขึ้นมาเป็นแบบที่ฝังศพจริงจังของชาวจีนเลยแล้วในที่สุดนะคะในปี 2443 ก็ว่ากันว่ามีการฝังศพแรกลงไปในสุสานของชาวจีนค่ะโดยศพแรกที่ฝังลงไปเนี่ยนะคะก็เป็นชาวจีนแต้จิ๋วมาจากสิงคโปร์ชื่อว่าอื้อกินไทยและหลังจากนั้นก็เริ่มมีศพอื่นๆเนี่ยมาฝังอยู่เต็มไปหมดนะคะ10 ปีแรกเนี่ยก็บริหารลักษณะเหมือนฮวงซุยเลยนะใช้ระบบแบบกงซีซัวใช้อะไรไปซึ่งแรกๆเลยเนี่ยนะคะศพที่จะมาฝังที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคนหนุ่มที่มาทำงานในสยามแล้วก็ตายจากไปผู้หญิงน้อยมากคนแก่น้อยมากเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือมาทำงานมาใช้แรงงานกันนะทีนี้ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5เนี่ยมีโรงพยาบาลเทียนฟ้าเกิดขึ้นโรงพยาบาลเทียนฟ้านี่คือมูลนิธิเทียนฟ้าที่เป็นที่รักษาโรคของแบบชาวจีนเป็นมูลนิธิรักษาคนยากไร้อะไรเกิดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5ละทีนี้สุสานวัดดอนเนี่ยอยู่ห่างจากเทียนฟ้าแค่ประมาณ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นดังนั้นพอเขารับรักษาโรครับอะไรมันก็ต้องมีคนตายก็เลยกลายเป็นว่างั้นก็เอามาฝังที่สุสานจีนตรงใกล้ๆวัดดอนละกันก็มีทั้งศพมีญาติมีทั้งศพไร้ญาติเริ่มมาปนกันอยู่ในนี้ละพอศพเริ่มเยอะการบริหารจัดการก็เริ่มยากไงจะจัดการเองก็แบบเริ่มไม่ว่างดูละหลงจู้บักก็เหมือนแบบตั้งกรรมการขึ้นมาดูแลมาอะไรแต่สักพักกรรมการก็ไม่ได้ว่างกันขนาดนั้นก็ไม่ค่อยอยู่กันไม่ค่อยอะไรละสุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่างั้นเดี๋ยวไปเชิญสมาคมของตระกูลต่างๆของจีนเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลดีกว่าเพราะว่าชาวจีนเนี่ยเวลาที่มาอยู่ในไทยชาวจีนพ้นทะเลส่วนใหญ่เขาก็จะมาจากแต่ละเมืองกันใช่ไหมแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะต้องช่วยเหลือกันเองเพราะว่าถือว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกันมันก็จะรวมตัวกันเป็นสมาคมเป็นอะไรเช่นสมาคมแต้จิ๋วมูลนิธิตอเต็กตึงสมาคมด่านเกเต้ของพวกชาวไหหลำก็เลยมีการไปเชิญสมาคมพวกนี้บอกว่าเข้ามาช่วยกันดูแลหน่อยมีการเช่าหลุมศพมีการเก็บค่ารายปีก็เป็นระบบแบบเป็นระบบจริงจังเลยนะคะทีนี้มันก็เลยทำให้บริเวณนี้ไม่ได้กลายเป็นแค่สุสานของชาวแต้จิ๋วแล้วแต่ว่าชาวจีนพ้นทะเลอื่นๆก็สามารถมาฝังอยู่
อยู่ในบริเวณแถบๆนั้นได้ด้วยคือเหมือนพื้นที่บริเวณแถบๆนั้นอะมันใหญ่มากมันก็เลยเหมือนแบบว่ามารุมมาตุ้มกันโซนนี้แต้จิ๋วนะโซนนี้ฮกเกี้ยนโซนนี้ไหหลำโซนนี้กวางตุ้งมันก็เลยกลายเป็นแหล่งแบบฝังศพชาวจีนพ้นทะเลที่ใหญ่มากๆในกรุงรัตนโกสินทร์ตอนนั้นค่ะทีนี้เนี่ยนะคะด้วยความที่มันเป็นพื้นที่แบบโล่งๆไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยมันก็เลยทำให้แถวนั้นสามารถมีชุมชนต่างๆเกิดขึ้นได้มากมายนะมันไม่ได้มีแค่ชุมชนชาวทวายหรือแบบว่าสุสานแต้จิ๋วมาตั้งอยู่แถวนั้นก็จะมีทั้งชาวมอญชาวมุสลิมแล้วก็ชาวคริสต์ด้วยซึ่งแต่ละชุมชนเนี่ยเขาก็ต้องมีวัดต้องมีป่าช้าในแบบของตัวเองใช่ไหมคะอย่างชาวทวายเนี่ยนอกจากวัดดอนเขาก็มีวัดยานนาวาชาวมอญเขาก็มีวัดโปรกชาวมุสลิมเขาก็มีมัสยิดยะวาหรือชาวคริสต์เขาก็ต้องมีโบสถ์เซนต์หลุยส์และแน่นอนค่ะวัดทั้งหลายเราก็รู้แหละว่าก็ต้องมีการทำพิธีศพมีอะไรแหละแต่ของชาวคริสต์กับชาวมุสลิมเขาก็ต้องมีการฝังศพเหมือนกันดังนั้นก็มีป่าช้าเหมือนกันแถวนั้นเลยเหมือนแหล่งรวมแบบที่ฝังศพนานาชาตินานาศาสนากันไปเลยจ้ะประเด็นคือพอที่ฝังศพมันมารวมกันอยู่เยอะๆเนี่ยมันก็เริ่มมีปัญหาค่ะซึ่งปกติแล้วมันก็ไม่ควรจะมีปัญหาอะไรเพราะว่ามันก็กระจายกันอยู่มันไม่ได้แบบติดแน่นแออัดอะไรขนาดนั้นแล้วส่วนใหญ่เวลาจะฝังศพเนี่ยคนฝังเขาต้องมีความรู้เขาต้องรู้ว่าต้องขุดลึกลงไปเท่าไหร่อะไรยังไงก็ฝังลงไปค่อนข้างลึกก็ไม่มีปัญหาอะไรศพก็ย่อยสลายอยู่ข้างในไม่ได้มีกลิ่นมีอะไรขึ้นมารบกวนชาวบ้านนะคะแต่สำหรับสุสานของชาวแต้จิ๋วกับชาวไหหลำเนี่ยเขามีศพเยอะมากเป็นแบบพิเศษเลยทุกคนดังนั้นบางทีจะฝังมันก็ฝังไม่ทันโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นหลุมฝังศพไร้ญาติเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครไปดูแลอะไรขนาดนั้นใช่ปะเวลาฝังไปเนี่ยเขาก็เลยฝังแบบไม่ได้ลึกมากฝังตื้นๆพอฝังตื้นปุ๊บน้องหมาก็สามารถไปคุ้ยดินได้อะไรได้ศพมันก็ขึ้นมาข้างบนกลิ่นมันก็เน่าเหม็นโชยออกมาน้ำเหลืองก็เจิงออกมาจากศพอะไรคือเละเทะอยู่ตรงนั้นไปหมดยังไม่พอน้ำเหลืองไม่ได้เจิงอยู่แค่บนบกนะบางทีก็เจิงลงไปในน้ำลงคลองอีกคลองก็น้ำเน่าคนก็ไม่กล้าเอาน้ำในคลองมาใช้เพราะอย่าลืมว่าสมัยนั้นน้ำประปายังไม่ใช่เรื่องปกติที่เขาใช้กันเขายังใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองกันอยู่นะคะหนักๆเข้าก็ถึงขั้นที่ว่าชาวบ้านเนี่ยไม่กล้ากินปลาไหลที่ตกได้จากคลองแถววัดดอนนะทุกคนเพราะเขาเชื่อกันว่าปลาไหลแถวคลองวัดดอนอวบอ้วนตัวแบบว่าน่ากินเป็นพิเศษเนื่องจากได้กินเนื้อจากพวกศพจากน้ำเหลืองที่แบบไหลลงไปในคลองนะคะเรื่องนี้ถึงขั้นที่ว่าตอนช่วงปี 2451 เนี่ยชาวบ้านต้องเขียนจดหมายไปร้องเรียนทางการเลยว่าไม่ไหวแล้วช่วยจัดการเรื่องนี้หน่อยให้สุสานแต้จิ๋วให้สุสานไหหลำเนี่ยฝังศพลึกลงไปหน่อยเพราะว่านอกจากจะน่ากลัวแล้วนี่นะคือเดินอยู่จะไปเจออะไรกลิ้งมาแถวพื้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะบางทีฝังไม่ลึกหมาคาบมาบ้างอะไรมาบ้างแล้วเนี่ยมันยังแบบเหม็นอีกแล้วมันก็ไม่ถูกสุขอนามัยคือมันโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นภาพอันสยองอะทุกคนแล้วอย่าลืมว่าพวกสุสานพวกนี้มันไม่ใช่อะไรที่คนเข้าไปทุกวันมันไม่ใช่สุสานแบบชาวคริสต์ที่เขาจะต้องทำไว้สวยๆแล้วก็เอาดอกไม้ไปวางคิดถึงเมื่อไหร่ก็ไปหาไปยืนคุยกับหลุมศพกันได้นะไม่ใช่นะคะสุสานจีนสุสานแต้จิ๋วอะไรพวกนี้เขาไปกันแค่ปีละครั้งตอนเชงเม้งดังนั้นตลอดปีเนี่ยเขาก็จะปิดเอาไว้รกร้างแบบไม่มีใครดูแลอะไรเท่าไหร่หรอกพอ1 ปีเขาจะเชงเม้งเขาค่อยมาตัดหญ้าเปิดให้คนเข้าไปแบบทำบุญทีนึงดังนั้นระหว่างนั้นตลอดปีก็คือน่ากลัวมากนะคะถ้าใครคิดว่าโอ้โหแค่นี้เจอโรคระบาดไปอะไรไปมีคนถูกฝังอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดแล้วเนี่ยนะคะยังไม่พอค่ะเพราะว่าข้ามเวลามาช่วงสงครามโลกครั้งที่2ตอนนั้นเนี่ยพระนครคือเจอศึกหนักใช่ไหมมีทหารอเมริกาเอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดใส่พระนครเพราะตอนนั้นเราไปเข้ากับฝั่งญี่ปุ่นกับอะไรก็เหมือนพวกในหนังโหมโรงที่เราดูกันที่มันจะมีเครื่องบินมาปึ๊บแล้วก็จะมีหวอคนก็ต้องไปหลบในหลุมหลบภัยอะไรกันเพราะว่าเขาจะมาทิ้งระเบิดที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างพวกสถานีรถไฟสถานทูตโรงไฟฟ้าสถานที่ราชการแล้วก็พวกที่ทำการไปรษณีย์นะคะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยสถานีรถไฟกรุงเทพที่อยู่ตรงหัวลำโพงนะขอเรียกสถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วกันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากแล้วก็อยู่ห่างจากวัดดอนไปอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะแถวนั้นก็คือจุดที่เขาแบบเล็งหลักๆเลยมีคนโดนระเบิดไปเยอะมากตายกันเยอะมากนี่ยังไม่นับว่าในพระนครตอนนั้นเนี่ยนะคะมีคนที่ตายแบบไม่ได้โดนระเบิดตายแต่ว่าอดอยากตายหรือว่าเจอโรคระบาดตายไปอีกก็คือช่วงสงครามโลกครั้งที่2นี่คนตายแบบตายเยอะมากเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยโรคระบาดเยอะไม่ว่าจะเป็นไข้มาลาเรียหรือว่าโรคน้องใหม่อย่างวัณโรคกำลังฮิตเลยนี่ยังไม่นับโรคหิดโรคน้ำกัดเท้าที่ตอนนั้นกรุงเทพน้ำท่วมคนก็เป็นกันเยอะอีกนะคะทีนี้พอคนตายเยอะๆพร้อมๆกันเขาก็เผากันไม่ไหวไงทีนี้ก็ไม่สนแล้วว่าคุณเป็นชนชาติอะไรเชื้อชาติอะไรก็ต้องไปหาที่ฝังที่สุสานแต้จิ๋วเนี่ยก็มีคนเอาศพมาฝังเยอะมากว่ากันว่าบริเวณสุสานแต้จิ๋วนะคะเป็นจุดที่มีการเอาศพมาฝังเยอะที่สุดในกรุงเทพเลยคือฝังกันเป็นแสนศพจนถึงขั้นที่ว่าฝังกันไม่พอนะคะต้องมีแบบการขุดป่าช้ามาล้างป่าช้าอะไรเอาศพไร้ญาติออกไปทำบำเพ็ญกุศลอะไรบ้างเพื่อที่ว่าจะได้ให้ศพใหม่ๆเนี่ยลงไปฝังอีกนะซึ่งก็คือเรียกได้ว่าตรงนั้นเป็นจุดศูนย์รวมการฝังศพที่ใหญ่มากๆและมากๆให้นึกสภาพว่าโอ้โหตรงนั้นคือมีคนฝังอยู่ทับถมกันกี่เจเนอเรชันและเอาแค่เจนตอนสงครามโลกเจนเดียวก็เป็นแสนแล้วนะคะแล้วพวกสุสานของแบบสุสานจีนของมัสยิดของชาวคริสต์ของวัดดอนเองเนี่ยมันก็อยู่ติดกันไปหมดคืออาณาเขตมันก็เทือกเดียวกันดังนั้นนะคะคนสมัยก่อนเขาไม่มานั่งมาแยกหรอกค่ะ
ว่าโอ้ยตรงนี้เนี่ยนะเดี๋ยวฉันจะเดินผ่านสุสานแต้จิ๋วเดี๋ยวฉันจะเดินผ่านป่าช้าวัดดอนเดี๋ยวฉันจะเดินผ่านป่าช้าของโบสถ์คริสต์เดี๋ยวฉันจะเดินผ่านที่ฝังศพของชาวมุสลิมเขาก็เรียกรวมๆกันไปนั่นแหละบอกว่าอันเนี้ยป่าช้าตรงแถวๆวัดดอนก็เลยกลายเป็นว่าพื้นที่ของป่าช้าวัดดอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ป่าช้าของวัดดอนอย่างเดียวแต่มันเป็นพื้นที่ป่าช้าขนาดใหญ่มากๆที่อยู่รวมๆกันตรงนั้นนะคะซึ่งมันก็เลยไม่แปลกค่ะที่ทำให้คนสมัยแบบเจเนอเรชันก่อนๆแบบสมัยปู่ย่าตายายเราเนี่ยเวลาที่ถามว่าเฮ้ยนึกถึงป่าช้าจะนึกถึงที่ไหนเป็นที่แรกเขาก็ต้องนึกถึงวัดดอนนี่แหละเพราะว่ามันใหญ่ที่สุดไงแล้วมันก็มีศพฝังอยู่เยอะที่สุดแล้วมันก็ยังมีสภาพแบบความหลอนความน่ากลัวในสมัยรัชกาลที่ 5ที่หัวกลิ้งไปทางน้ำเหลืองไหลไปทางให้ได้เห็นอีกนะคะคือเรียกได้ว่าภาพมันจำภาพมันติดตาแล้วบริเวณมันก็ใหญ่มากๆค่ะทีเนี้ยคำถามที่หลายคนอาจจะอยากรู้อีกก็คือแล้วป่าช้าวัดดอนที่ว่าใหญ่เนี่ยมันกินพื้นที่ตรงไหนหรอเพราะโอเคแหละทุกวันนี้พื้นที่มันไม่ได้ใหญ่เท่าเดิมแล้วแถมหลังจากที่เขาล้างป่าช้ากันไปแบบ9 ครั้งตรงบริเวณสุสานแต้จิ๋วเนี่ยนะเขาก็มองว่าเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ใจกลางเมืองแบบใจกลางเมืองเราไม่ควรเอามาใช้เป็นสุสานอย่างเดียวหรือเปล่าเราควรจะพัฒนาเมืองได้แล้วเขาก็เลยริเริ่มโครงการสวนสวยในป่าช้าแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้จากเดิมจากสุสานแต้จิ๋วเนี่ยให้กลายเป็นสวนสุขภาพแต้จิ๋วแทนบรรยากาศมันจะได้ดีขึ้นพวกแบบว่าปัญหาของศพเก่าๆที่ฝังไว้อะไรไว้แล้วฝังไว้ไม่ดีอะไรจะได้แบบจัดการไปให้เรียบร้อยให้หมดนะคะแล้วหลังจากมีการล้างป่าช้าไปตั้งแต่ปี 2538-39 เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการอนุญาตให้เอาศพมาฝังเพิ่มแล้วดังนั้นคนทุกวันนี้ก็อาจจะไม่รู้ว่าแล้วเขตพื้นที่เดิมของป่าช้าวัดดอนมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงตัววัดดอนเองเนี่ยนะวิวไม่แน่ใจว่าป่าช้าของวัดดอนจริงๆเนี่ยขนาดใหญ่แค่ไหนแต่ว่าถ้าเอาพื้นที่ของเฉพาะวัดดอนเนี่ยก็มีพื้นที่ประมาณ17 ไร่ 2 งานด้วยกันนะคะในขณะที่พื้นที่ของสุสานแต้จิ๋วเนี่ยทุกวันนี้เหลืออยู่ประมาณ82 ไร่ซึ่งเยอะมากกลางกรุงเทพสมัยก่อนก็คือใหญ่กว่านี้อีกนะคะเพราะว่ามีพื้นที่ประมาณ150 ไร่ด้วยกันค่ะซึ่งพื้นที่มันก็คือบริเวณแถวสมาคมแต้จิ๋วทุกวันนี้นี่แหละอย่างไรก็ตามน่าจะมีอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนอยากรู้ว่าแล้วที่บอกว่ามันมีสุสานอื่นๆอีกที่อยู่แถบนั้นที่มันติดกันจนเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าดงสุสานแถวนั้นทั้งหมดเนี่ยที่มันไม่ใช่แค่วัดดอนอย่างเดียวมันอยู่ตรงไหนอีกอันนี้ก็คือบอกได้เลยว่าย่านธุรกิจแถวโซนนั้นก็ใช่หมดแหละทุกคนเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่5นะคะหลุมฝังศพในรอบๆกรุงเทพเนี่ยมีเยอะมากคือเท่าที่เขามีสถิติกันเอาไว้นะเขาบอกว่ามีอยู่ที่ประมาณ 15,884 หลุมซึ่งหมื่นหลุมนั้นนะส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณพื้นที่สีลมบางรักถนนตกแล้วก็ถนนจันทร์ค่ะบ้านใครอยู่ตรงนั้นก็รู้เลยนะคะและบริเวณที่เป็นหลุมศพมากที่สุดในสมัยรัชกาลที่5นะคะก่อนที่วัดดอนจะมาแซงตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็คือบริเวณป่าช้าสุเหร่าบ้านอู่นะคะมีอยู่ประมาณ 6,000 หลุมก็จะอยู่ที่ซอยข้างโรบินสันบางรักปัจจุบันตามมาด้วยสุสานแต้จิ๋ววัดดอนในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยมีอยู่ประมาณ 4,200 หลุมซึ่งจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะมันมีพื้นที่มากกว่านี้เช่นป่าช้าฝังศพชาวจีนกวางตุ้งที่อยู่ตรงสีลมก็ด้านหลังตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยปัจจุบันนั่นน่ะก็คือเคยเป็นจนมันแบบว่าทับถมกันจนเต็มไปหมดและไม่สามารถฝังเพิ่มได้แล้วก็เลยมีการให้ยกเลิกนะคะแล้วก็บอกว่าให้ชาวกวางตุ้งย้ายไปฝังที่อื่นแทนก็เลยย้ายไปฝังตรงตรอกจันแทนค่ะดังนั้นไม่ต้องไปชี้หรอกว่าจุดไหนอะไรยังไงบ้างเอาว่าโซนธุรกิจเนี่ยโซนสีลมสาทรบางรักทั้งหมดนะจ๊ะแต่ใดๆก็ตามทุกวันนี้มันก็ไม่ได้หลอนเหมือนเดิมแล้วนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปมันก็กลายเป็นเมืองไปแล้วเหลือแค่ชื่อที่ทิ้งเอาไว้ให้พวกเราได้รู้จักกันในนามป่าช้าวัดดอนนั่นเองค่ะคลิปนี้ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนได้รู้จักป่าช้าวัดดอนกันมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะสำหรับใครที่จะมาเล่นมุกถามวิวนะคะว่าด้านหลังมีใครหรือเปล่าอะไรยังไงขอให้รู้ว่าเสียใจด้วยวิวไม่กลัวผีค่ะทุกคนเพราะอย่างนั้นนะคะคลิปนี้จะไม่สามารถอัดได้ณเวลาตอนนี้ตี 3ค่ะทุกคน และพื้นที่ก็คือนี่ก็อยู่โซนธุรกิจเหมือนกันไงเอาจริงๆถ้าฉากหลังออกจะพูดว่ายืนเล่าอยู่ณสถานที่จริงก็ได้อยู่นะเอาเป็นว่าไม่กลัว ส่วนคนดูจะกลัวไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะใครที่ฟังตอนนอนหรือฟังตอนดึกๆก็สวัสดีใจไหมที่วิวเปิดไฟแล้วก็เปลี่ยนสำเนียงการเล่าวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ